มาทำหน้าแรกของ Google Chrome ให้เป็นสุ่มกาชาน้องเหมียวแบบนี้ค้นหาคำว่า Tabby Cat Chrome Extension ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยหลังจากนั้นทุกครั้งที่เปิดแท็บใหม่ของ Chrome ก็จะสุ่มน้องแมวขึ้นมาแบบนี้แต่ละตัวก็จะมีลักษณะหรือของสวมใส่ต่างกันเล็กน้อยเพียงเท่านี้เราก็จะได้น้องแมวน่ารักมาแทนหน้าจอเดิมๆของ Chrome กันแล้วครับ